ทำใบงานส่งสวัสดีจ้าเดี๋ยวทำใบงานสวัสดีจ้าหนูคือคุณหมอจ้ะคุณหมอทำใบงานส่งประจำเดือนอสมก่อนจ้าเดือนคนไข้พิเศษมาแล้วค่ะคนไข้พิเศษคนไข้พิเศษมาแล้วค่ะคนไข้พิเศษมาแล้วค่ะสมมุติว่ามีคนไข้พิเศษมาอีกแล้วนะเอาตัวจี้แล้วก็ต่อไปเราไม่ต้องส่งอย่างนี้แล้วนะทุกคนเราจะต้องส่งไปในทางเว็บไซต์ของอสมจ้ะตอนนี้เขายังไม่ได้ออกมาสวัสดีจ้าวันนี้ยายจะเกงเห็ดนะทุกคนอันนี้เห็ดกับผักชะอมกับผักอีตู่อันนี้หน่อไม้จ้ะอันนี้ข้าวเบื่อยายแช่ไว้เดี๋ยวยายจะพาไปเก็บย่านางจ้ะฝนตกจ้าฝนลงเม็ดดูเชะไปไหนดูฟ้าครึ้มสวัสดีจ้าเดี๋ยวยายพาไปเก็บย่านางจ้ะทุกคนย่านางแตกใหม่ฝนลงเม็ดตกแรงด้วยเดินตากฝนเลยไหนเนาะย่านางยายแค่นี้ก่อนนะทุกคนฝนตกจ้ะย่านางแตกใหม่ยายเก็บก่อนนะย่านางใส่หม้อไว้แล้วอันนี้พริกอันนี้ข้าวเบื่อเดี๋ยวตำข้าวเบื่อก่อนแล้วก็อะไรต่อหมดแล้วไม่มี3 อย่างส่งประกาศนะเป็นไม่โมใส่ไปอาการเป็น เล ยังไง ย บ้างคะ มีตะไคร้มี อา พ การ ริ เป็น ก ยังไงบ้างคะ โอ้จะถ่าย อา คลิป การ ให้ เป็น แม่ ยั อง ยู่ ไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างหนาวไปแล้วเนี่ยตัวสั่นถ่ายให้ดูดิ
ตัวยุ่งอะดูดูตัวยุ่งข้างบนน่ะ คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอก็ถามว่าอาการเป็นไงบ้าง หนาวค่ะ เป็นไม่สบายอ่ะ เป็นไงบ้าง หนาวไปแล้ว ไอ ค่ะ คุณหมอเขาจะลงบันทึก ยุ่งจังคุณหมอเนี่ยจะจัดยาให้เหรอคะก่อนต๊อบก่อนแล้วใส่ไอ้ปองใส่พริกสีอะไรเดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ไปนะทุกคนหน่อไม้ที่เราสับไว้จ้าที่เราพูดไว้เป็นมันเห็นไหมนะตะกล้องนี่ก็ไม่รู้กลัวอะไรวะให้ถ่ายรูปแล้วไม่ค่อยเข้าใกล้นะได้แล้วค่ะไหนคะ อันนี้เขาไม่สบาย เหยียบสิอย่าเพิ่งทำดอกไม้ ใส่เห็ดลงไปเลยฝาปิดก่อนต๊อกก่อนปิดฝาก่อนต้องทำ ผมจะขอออกไปต้องหนู สวัสดีค่ะ เร็ว แกงเราก็เดือดแล้วใส่ผัก แล้ว พวงลงไป แล้ว นะ เข้า ทุก คุณรออยู่เนี่ย คุณหมอรออยู่เนี่ย เติม สวัสดี น้ำปลา ค่ะ ลงไป หนูคือคุณหมอค่ะ คุณหมออะไรคะเติมน้ำปลาก่อนลูก ใช่น้ำปลาก่อน จ้ะน้องปูนทำกับข้าวค่ะ แต่ค่ะอันนี้หนู รส อันนี้หนูเป็นคุณหมอ ชูรส หนูต้องตรวจให้พี่กระเตน หนู เพราะ ต้อง พี่ก ป่ ระ วน เตน ทุกคลิปใช่ไหม เพราะพี่กระเตนหนาวค่ะพี่กระเตนหนาวหนูเลยเอาอันนี้มา เองหนูเลยเอาอันนี้มา อืม จะให้คุณผู้ชมดูหน่อยที่หนูวาดเมื่อกี้อะ ผ้าน่ะ ย เปื้อน ค่ะ ให้มาทางนี้สิ นี่ค่ะ นี่คือ อั อั นนี้ใส่ปลาร้า เมื่อกี้แล้วก็อีกหน้าหนึ่งเป็นหน้า ถ้าเป็นตะขอออกไปต้องมีตะขอถึงจะถูกต้องแล้วก็ใส่ลงไว้ แล้วก็ใส่ผักชะอมกับอีตูมาชิม
ร่อยแล้วปิดฝาแล้วปิดแก๊สรอไปให้ตาไปทำงาน เอาน้ำมานี้ไป ตามอง เอาน้ำมานี้ไป เองจะได้ไม่กินขนม เองต้องกินผลไม้ คุณหมอบอกอย่างนี้คุณหมอไม่กิน เอาข้าวไปให้พ่อทุกคน คุณหมอต้องไปอีกแล้วเนี่ย เร็วไปถ่ายนู่น